ทีนี้คุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ชุมพรกันหน่อยนะคะเพราะอะไรจุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าย้อนไปปี32จุดที่อำเภอประทิวเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่พายุไต้ฝุ่นเกเนี่ยมันพัดถล่มแล้วก็ถือว่าเป็นจุดที่สร้างความเสียหายนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่เองเขาก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือมีการตั้งศูนย์อพยพที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่วิทยาเขตอุดมศักดิ์ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะเราติดตามรายงานได้จากผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะเชิญครับเชิญค่ะเมื่อ30 ปีก่อนนะครับพื้นที่แห่งนี้นะครับเคยเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ถือว่าร้ายแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่งของประเทศนะครับนั่นก็คือพายุเกนะครับโดยพื้นที่อำเภอประทิวนั้นถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของพายุเกในการขึ้นฝั่งในครั้งนั้นทำให้มีประชาชนเสียชีวิตไปประมาณ500คนนะครับทำให้ชาวบ้านได้นำบทเรียนในครั้งนั้นนะครับมาเป็นแม่แผนในการที่จะเตรียมอพยพออกนอกพื้นที่หากเกิดเหตุฉุกเฉินจากพายุปลาบึกนะครับซึ่งก็ได้มีการเตรียมความพร้อมกันทุกหน่วยงานโดยมีการจัดตั้งศูนย์อพยพไว้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีลาดกระบังวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับส่วนบรรยากาศในขณะนี้นะครับก็คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบริเวณริมชายหาดของที่นี่นะครับก็จะเห็นว่ามีคลื่นลมค่อนข้างแรงนะครับที่บริเวณในทะเลนะครับแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็พบว่าลมนั้นก็ยังไม่ค่อยพัดเหมือนกับปกติที่เคยเป็นของทะเลนะครับเพราะว่าในขณะนี้จากที่ผมสังเกตดูใบไม้เนี่ยไหวเพียงเล็กน้อยเท่านั้นซึ่งนี่ก็คือเป็นสัญญาณอันตรายที่ทางชาวบ้านบอกว่าเมื่อครั้งพายุเกเกิดขึ้นนั้นก็จะเป็นเหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ครับส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการที่เก็บของรวมไปถึงข้าวของที่จำเป็นต่างๆไว้ในที่ปลอดภัยนะครับและผมก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านที่เคยประสบเหตุในครั้งนั้นนะครับว่าเขามีการเตรียมความพร้อมแล้วก็มีการสังเกตยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่เชิดศักดิ์ครับพี่เชิดศักดิ์ครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับมันเกิดขึ้นรวดเร็วขนาดไหนก็ประมาณไวมากครับเพราะว่าช่วงตอนเช้าเนี่ยผมพาลูกไปหาหอยพอดีน้ำทะเลมันขึ้นผิดปกติเลยผมก็ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกอย่างเลยผมก็พาลูกกลับพอมาถึงบ้านก็ไม่ทันได้กินข้าวครับเห็นว่าการแจ้งเตือนก็ไม่ได้มีการแจ้งเตือนที่ทันท่วงทีแบบนี้ไม่ได้มีการไม่ได้ให้มีชาวบ้านเตรียมตัวไว้ก่อนใช่ไหมครับใช่ครับก็แบบไม่เคยมีเตือนภัยอะไรนอกจากเป็นรายงานอากาศธรรมดาจากวิทยุ FM ครับแล้วก็ไม่เหมือนครั้งนี้ก็คือเดี๋ยวนี้คือว่าไลน์มั่งเฟซมั่งอะไรมั่งก็คือว่าถือว่าครับรวดเร็วใช่ไหมครับรวดเร็วกว่าครับแล้วในวันนั้นนะครับสภาพท้องทะเลคลื่นลมเป็นยังไงบ้างพอจะจำได้ไหมก็คือลักษณะนิ่งเงียบลมนิ่งแบบตอนนี้เลยนี่ในลักษณะเป็นเหมือนกับอันนี้เลยที่ว่าลมเงียบสนิทแต่แล้วก็อีกประมาณพายุเกมันจะเข้ามาประมาณช่วง8 ถึง 9 โมงก็กลับพาลูกมาไปหาหอยแล้วก็ไม่ทันได้กินข้าวลมมาครับคือมันมาประมาณกี่นาทีครับในครั้งนั้นก็ที่ว่ามันมาแรงๆอยู่ในประมาณ30 นาทีได้ครับแล้วก็มันจะนิ่งไปพักหนึ่งและตอนหลังเพราะว่าตอนแรกมันมาจากฝั่งก่อนมันลมพัดมาจากฝั่งแล้วก็พอพาลูกพาครอบครัวอพยพขึ้นข้างบนเสร็จแล้วก็ทีนี้มาจากทะเลทีนี้คลื่นมาใหญ่มากม้วนต้นมะพร้าวหักเป็นต้นๆไปเลยสูงประมาณกี่เมตรครับสูงนี่ประมาณ 5-6 เมตรประมาณนั้นคือยังจำได้ติดตาจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมครับครับผมจากบทเรียนในครั้งนั้นเราเอามาสอนลูกหลานยังไงบ้างเมื่อเราอยู่ใกล้ท้องทะเลอย่างนี้เรามาสอนเขายังไงบ้างว่ามันจะเกิดเหตุอันตรายก็คือข้าวของเราก็เก็บเฉพาะที่จำเป็นแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นเอาถ้ามันมาแบบนั้นจริงก็ต้องเอาชีวิตไว้ก่อนครับยังกลัวอยู่ไหมครับกับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับปลาบึกเนี่ยกลัวอยู่นั้นไหมยังกลัวอยู่ครับก็เตรียมกับแฟนเตรียมการตั้งแต่เช้าคือเก็บของเก็บอะไรก็เอาไว้ที่บ้านที่ปลอดภัยไว้เป็นบางส่วนแล้วก็ที่เหลือก็ไว้เป็นบางส่วนที่ร้านครับตอนนี้เห็นว่าจุดศูนย์กลางมันอาจจะไม่ได้มากระทบจากบริเวณจังหวัดชุมพรโดยตรงแล้วอาจจะเลื่อนไป
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ก็สบายใจขึ้นหน่อยหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ไว้วางใจอะครับก็ว่านึกเพราะว่าตอนนั้นผมเมื่อข่าวพายุเกเนี่ยผมก็ได้อยู่กลางพายุพอดี เห็นบอกว่าบริเวณริมหาดนี่มีคนเสียชีวิตเยอะมากแต่บริเวณพี่ก็เก็บศพด้วยใช่ไหมครับตอนนั้น ใช่ครับ ก็จำเพาะอ่าวนี้ก็เป็น100 ศพแล้วครับ แล้วก็ตอนหลังพอว่าหลังจากพายุสงบแล้วเนี่ย ก็พามีเรือกู้ภัยไปเอาที่เกาะไข่มาอีกประมาณเป็นสิบคนนะครับตายเกลื่อนเต็มไปหมดทั้งอ่าวเนี่ย ครับ แล้วตอนที่ว่ามูลนิธิจะเข้ามานี่ผมก็กับชาวบ้านช่วยผมฝังกลบเบื้องต้นก่อน ก็ขุดกลบพอประมาณ แล้วก็ตอนหลังเพราะว่ารถมูลนิธิเข้ามาแล้วก็คือมาช่วยเขาขนขึ้นรถอีกครับ และก็นี่นะครับก็คือภาพเหตุการณ์ที่ทางพี่เชิดศักดิ์นั้นยังคงจดจำได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนความช่วยเหลือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นนะครับก็ได้มีการจัดตั้งศูนย์อพยพไว้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับวิทยาเขตชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับซึ่งก็ได้มีการเตรียมพื้นที่รองรับประชาชนผู้ประสบภัยหากเกิดเหตุฉุกเฉินรองรับได้ประมาณ 1,000 คนนะครับแล้วก็อาหารการกินนั้นมีสำรองไว้กับผู้ประสบภัยประมาณ 3-4 วันแล้วก็มีบุคลากรอีกจำนวนมากในการบริการประชาชนหากเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับและด้านหลังของผมนะครับก็จะเห็นได้ว่าเกาะที่อยู่ไกลๆนั่นก็คือเกาะไข่นะครับซึ่งก็เป็นสถานที่ที่มีประชาชนเสียชีวิตจำนวนมากในเหตุการณ์พายุเกเมื่อ30 ปีก่อนรวมถึงบริเวณชายหาดตรงนี้เองนะครับก็มีผู้ประสบภัยเสียชีวิตจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็มาจากการเตือนภัยของหน่วยงานภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในขณะนั้นอาจจะยังไม่ทันสมัยเหมือนในขณะนี้นะครับโดยชาวบ้านก็ได้ชื่นชมการทำงานของภาครัฐนะครับว่ามีการเตรียมความพร้อมมีการแจ้งเตือนรวมถึงการรับมือกับพายุที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้นั้นได้เป็นอย่างดีครับสมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทีมข่าวด้วยนะครับที่รายงานเราทราบนะครับ